เดกเนชบทอารตีนะครับถวายแด่องค์พระศิวะนะครับใช้บทไหนนะครับเราสามารถใช้บทที่เราบูชาองค์พระพิฆเนศก่อนนะครับก็ได้นะครับเราจะสวดสุกการตาให้จบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมจะใช้บทลาวทวตีวิคราราคือบทที่ถวายแด่องค์พระศิวะโดยเฉพาะนะครับผมจะทำการถวายบทลาวทวตรีนะครับแล้วก็สวดถวายแด่องค์พระศิวะนะครับลาวทวตีวิคราราบรามหานิมาลาวิเชกันทากาลาตรีเนตรีจวาลาลาวัญญาสุนดามาสเตกีบาลาเดทุนิยาเจนิรวารวาเฮจุรจุราเจเดวเจเดวเจชวีชังกาลาโหสวามิชังกาลาอาราติโอวารุอาราติโอวารุตุสการปุระกาวราเจเดวเจเดการปุระกาวราโพรานายนิวิชาราอารัทังกีปารวะติสุมานัญชันมาลาวิบุติเจอุรชาราชินิกันธานีลาไอสาชังกลโชเบอุมาเวหาลาเจเดวเจเดวเจชวีชังกาลาโหสวามิชังกาลาอาราติโอวารุอาราติโอวารุตุสกรปุระกาวราเจเดวเจเดเดวิเดดิซานกรามันธนเบยเกเลงธามาจิอวชิตฮาลาฮลหุติเลติตวามาสุลปราณิปราชนเกเลนิยลกันธานามาปราสินเดธาเลเจเดวเจเดวเจชวีชังกาลาโหสวามิชังกาลาอาราติโอวารุอาราติโอวารุตุสการบุระกาวราเจเดวเจเดยาคัมบานาฟาราวัฏธาราสุนดารมารนารีปัญจามนามนโมหามุนิจันสุกการีชดโกดีเซเบจวาจิอุนตาลีตากุลติลกรามดาสันตาลีเจเดวเจเดวเจชวีชังกาลาโหสวามิชังการาอาราติโอวารุอาราติโอวารุตุสกรบุระกาวราเจเดวเจเดมังกรมุรติโมรยากันมริบัปปะโม